เมื่อพูดถึงโจรสลัดหลายคนคงนึกถึงกลุ่มชายชะกันที่บ้างก็มีมือเป็นตะขอบ้างก็สวมผ้าปิดตาถืออาวุธออกปล้นและโจรกรรมเรือต่างๆในท้องทะเลสร้างความเดือดร้อนและความหวาดกลัวแก่บรรดาชาวบ้านชาวเรือมายาวนานที่โด่งดังที่สุดนั้นเห็นจะเป็นเหล่าโจรสลัดในน่านน้ำทะเลแคริบเบียนที่ออกอาละวาดในศตวรรษที่ 17-18 ที่เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของโจรสลัดอับดุลเททูบจะพาทุกคนย้อนกลับไปยังช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อไปดูกันครับว่าเหล่าโจรสลัดแคริบเบียนใช้ชีวิตอย่างไรเหตุผลใดจึงตัดสินมาเป็นโจรสลัดตลอดจนกลยุทธ์ที่ใช้ในการปล้นกันครับ 1. โจรสลัดใช้ชีวิตเหมือนกองเรือทั่วไปนักประวัติศาสตร์กล่าวถึงลักษณะของผู้ที่มาเป็นโจรสลัดเอาไว้ว่าโดยทั่วไปแล้วมักจะเป็นบุคคลที่ขาดการศึกษาไร้ความสามารถและไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมอันเลวร้ายได้จึงต้องมาใช้ชีวิตที่มักถูกมองว่าน่ารังเกียจโหดเหี้ยมร่างกายสกปรกมอมแมมไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่นิสัยกักขระและมีชีวิตอันแสนสั้นแต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วโจรสลัดในช่วงศตวรรษที่ 17-18 ก็ใช้ชีวิตเหมือนกับกองเรือร่วมสมัยอื่นๆและอาจใส่ใจเรื่องสุขภาพและมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ครบครันเช่นภายในซากเรือ Queen's and Revenge ของโจรสลัดเอ็ดเวิร์ดทิชหรือโจรสลัดคราวดำที่พบทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆรวมทั้งเข็มฉีดยาที่มีสารประหลอดสำหรับใช้รักษาโรคซิฟิลิสมีสายรัดสำหรับใช้ห้ามเลือดรวมถึงสิ่งประดิษฐ์และยาต่างๆ 2. โจรสลัดมีหลายประเภทโจรสลัดมีอยู่ด้วยกันหลายแบบและใช้คำเรียกที่แตกต่างกันอย่างโจรสลัดหลวงเป็นกองเรือที่อยู่ภายใต้สัญญากับรัฐบาลกลางสามารถโจมตีและปล้นเรือศัตรูในช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศได้นอกจากนี้ยังมีบัคคาเนียโจรสลัดหลวงประเภทพิเศษที่ส่วนใหญ่จะทำสัญญากับทางการของอังกฤษและฝรั่งเศสเดิมนั้นพวกเขาประกอบอาชีพเป็นนายพรานหรือโจรป่ามีพื้นเพมาจากเกาะฮิสปันโยลาในทะเลแคริบเบียนต่อมาเมื่อผันตัวมาเป็นโจรสลัดก็ตั้งฐานที่มั่นอยู่ที่พอร์ตโรยัลและเกาะตอร์ตูก้าเป็นหลักนอกจากนี้ยังมีฟรีบูเตอร์สหรือฟิลิบัสเตอร์ส่วนใหญ่เป็นโจรสลัดชาวฝรั่งเศสที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้เรือเร็วขนาดเล็กตลอดจนโจรสลัดทั่วไปที่ส่วนใหญ่มักเป็นอิสระและโจมตีเรือทุกสัญชาติจึงได้ผลประโยชน์มากกว่าส่งผลให้บางครั้งโจรสลัดหลวงก็ผันตัวไปเป็นโจรสลัดเต็มตัว 3. ยุคทองของโจรสลัดยุคทองของโจรสลัดเริ่มต้นตั้งแต่ทศวรรษที่ 1650 จนถึงประมาณปี 1730 เมื่อโจรสลัดแองโกลฝรั่งเศสบุกโจมตีอาณานิคมและเรือของสเปนต่อมาช่วงปลายศตวรรษที่ 17 โจรสลัดก็เริ่มรุกเข้าไปในเส้นทางการค้าทางทะเลทั่วมหาสมุทรอินเดียกับทะเลแดงและในช่วงทศวรรษที่ 1720 อดีตโจรสลัดหลวงของหมู่เกาะแคริบเบียนส่วนใหญ่ที่ถูกทิ้งให้ว่างงานในช่วงสุดท้ายของสงครามสืบราชบัลลังก์สเปนก็ผันตัวมาเป็นโจรสลัดเพื่อแสวงหาความมั่งคั่งจากโลกใหม่ส่วนพวกที่เป็นโจรสลัดอยู่แล้วเมื่อการค้าทางทะเลเพิ่มขึ้นทั่วมหาสมุทรแอตแลนติกจึงออกมาปฏิบัติการมากขึ้นซึ่งตรงกับช่วงเวลาแห่งการสิ้นสุดทั้งสงครามสืบราชบัลลังก์สเปนและการพัฒนาเศรษฐกิจของอาณานิคมในทวีปอเมริกากล่าวง่ายๆก็คือลูกเรือบางคนที่อยู่ในทะเลแคริบเบียนขาดการจ้างงานทางกฎหมายทุกรูปแบบจึงเลือกที่จะออกไปปล้นเรือสินค้านั่นเอง 4. จากกะลาสีสู่โจรสลัดดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่าการออกปล้นมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นตรงกันข้ามกับโอกาสในการจ้างงานที่ลดน้อยลงผนวกกับความสิ้นหวังในอาชีพลูกเรือที่ต้องทำงานหนักที่พักไม่สะดวกสบายสภาพแวดล้อมที่ชื้นแฉะและบ่อยครั้งก็ต้องประทังชีวิตด้วยอาหารที่เก่าค้างและเหม็นบูดซึ่งลักษณะการทำงานที่แสนหดหู่นี้ย่ำแย่ลงไปอีกจากโรคภัยต่างๆตั้งแต่โรคลักกระปิดลักกระเปิดไปจนถึงโรคระบาดอย่างไข้รากศาสตร์ใหญ่บิดและไข้ทรพิษสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลูกเรือกว่าครึ่งเสียชีวิตนอกจากนี้อาชีพกะลาสีเรือทำให้พวกเขาแทบจะไม่มีโอกาสใดๆบนบกเลยเป็นเหตุให้กะลาสีบางคนหันไปลักเล็กขโมยน้อยหรือขอทานเพื่อเลี้ยงชีพดังนั้นการเป็นโจรสลัดจึงเป็นช่องทางที่ทำให้ผู้ที่สิ้นหวังจะสามารถควบคุมชะตากรรมที่ดูเหมือนจะเป็นเฮือกสุดท้ายของตนเองเอาไว้ได้แต่ในบางกรณีลูกเรือโจรสลัดก็ถูกเกณฑ์มาจากลูกเรือสินค้าที่ถูกปล้นซึ่งเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องไปเป็นโจรสลัด 5.
โจรสลัดชาวแอฟริกันนักประวัติศาสตร์ตั้งข้อสังเกตว่าประมาณ3 ใน 4ของโจรสลัดแคริบเบียนในศตวรรษที่ 18เป็นกะลาสีเรือที่มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่27 ปีส่วนใหญ่เป็นชาวอังกฤษตามมาด้วยชาวอเมริกันที่ตกเป็นอาณานิคมของยุโรปรวมถึงผู้ที่อยู่ภายใต้อาณานิคมของหมู่เกาะอินเดียตะวันตกชาวสกอตและเวลส์ที่เหลืออีกเล็กน้อยเป็นชาวฝรั่งเศสดัชสวีเดนและสเปนบันทึกทางประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่าลูกเรือโจรสลัดก็มีส่วนที่เป็นเชื้อสายแอฟริกันด้วยซึ่งพวกเขาส่วนใหญ่อาจได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกับลูกเรือผิวขาวบางคนและเมื่อเวลาผ่านไปลูกเรือเหล่านี้กลายมาเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ที่มีบทบาทสำคัญในการออกปล้นในท้องทะเลและต่อมาในศตวรรษที่ 18เกิดความไม่เท่าเทียมทางเชื้อชาติส่งผลให้เหล่ากะลาสีเรือผิวสีถูกกีดกันจนต้องยอมรับสถานภาพการเป็นโจรสลัดเพื่อให้เป็นอิสระและหลุดพ้นจากสถานะทาส 6. การแต่งกายบ่งบอกฐานะของโจรสลัดกัปตันโจรสลัดแห่งศตวรรษที่ 18มองว่าตนเองเป็นบุรุษผู้มั่งคั่งจึงมักแต่งกายอย่างสุภาพบุรุษประกอบไปด้วยกางเกงขี่ม้าเสื้อกั๊กเสื้อคลุมตัวยาวที่ทำจากผ้าต่วนหรือผ้าซาตินพร้อมสายสะพายหนังและแน่นอนว่าเครื่องแต่งกายที่สวมใส่จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการออกปล้นและเงินที่ได้จากการประมูลของที่ถูกขโมยมาการแต่งกายจึงสามารถบ่งบอกถึงตำแหน่งและสถานะได้นอกจากนี้บรรดาโจรสลัดยังนิยมที่จะแต่งกายด้วยชุดที่หรูหราที่สุดก่อนจะถูกประหารชีวิตด้วยในส่วนของโจรสลัดธรรมดาเป็นเรื่องปกติที่ลูกเรือจะแต่งกายให้เหมาะสมหรือบางครั้งก็ดูดีเมื่อขึ้นฝั่งแต่ในสถานการณ์ทั่วไปบนเรือพวกเขาชอบสวมเสื้อผ้ารัดรูปพอดีตัวและมักไม่ใส่รองเท้าโดยเสื้อผ้าส่วนใหญ่ทำมาจากผ้าใบหนังขนสัตว์ผ้าลินินผ้าฝ้ายและหนังแกะหลากสีที่ทอด้วยด้ายผสมในอังกฤษซึ่งจะมีสีสันที่หลากหลายไม่เข้ากันจึงถูกเรียกด้วยว่า Motley Crew หรือลูกเรือหลากสีและหลายครั้งในการทำภารกิจต่างๆเสื้อผ้าเหล่านี้ก็จะชำรุดฉีกขาดได้ง่ายนอกจากนี้โจรสลัดในศตวรรษที่ 17-18 ยังนิยมสวมหมวกต่างๆเพื่อช่วยป้องกันแสงแดดอันร้อนระอุในทะเลแคริบเบียนด้วย 7. การวางแผนและกลอุบายของโจรสลัดเมื่อโจรสลัดพบเรือเป้าหมายสิ่งแรกที่ต้องทำคือระบุประเภทเรือหากเป็นเรือรบทหารก็จะหลบเลี่ยงเพราะเรือรบจากประเทศต่างๆมีทั้งจำนวนเรือและอาวุธมากกว่าเรือโจรสลัดแต่ถ้าเป็นเรือสินค้าก็จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปคือการประเมินกำลังความสามารถทั้งจำนวนลูกเรืออาวุธยุทโธปกรณ์ตลอดจนความเร็วและความคล่องตัวของเรือในบางครั้งกัปตันโจรสลัดผู้มากประสบการณ์จะสามารถวิเคราะห์ศักยภาพในการเข้าจู่โจมได้อย่างแม่นยำหลังจากนั้นโจรสลัดจะไม่มุ่งหน้าสู่เรือเป้าหมายทันทีจะหลอกล่อด้วยการใช้กลอุบายต่างๆทั้งการชูธงปลอมพรางเรือด้วยการนำผ้าใบมาคลุมซ่อนปืนใหญ่เอาไว้รวมถึงการจัดฉากด้วยเล้าไก่และใช้ผู้โดยสารหญิงบังหน้าเพื่อให้ดูไม่เป็นอันตรายกับเรือเป้าหมายต่อเมื่อโจรสลัดเข้ามาใกล้ระยะปืนแล้วธงผืนจริงจะถูกชักขึ้นพร้อมการเรียกร้องข้อเสนอและยิงปืนขึ้นฟ้าขั้นตอนต่อไปจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกัปตันเรือสินค้านั่นคือหากตัดสินใจสู้ฝ่ายโจรสลัดจะหันไปใช้กำลังอย่างโหดเหี้ยมทั้งการโจมตีด้วยปืนและบุกขึ้นเรือในทางกลับกันหากตัดสินใจยอมจำนนก็จะถูกบังคับให้ชะลอความเร็วลงแล้วพวกโจรสลัดก็จะก้าวขึ้นเรือสินค้าหยิบเอาของที่ต้องการไปยึดเรือเล็กไว้จากนั้นคัดเลือกลูกเรือจากเรือสินค้าเข้าประจำการบนเรือของตน 8. พร้อมโจมตีด้วยอาวุธครบมืออาวุธที่มักใช้กันอย่างแพร่หลายในศตวรรษที่ 17 และ 18 คือปืนคาบศิลาและปืนใหญ่โดยปืนใหญ่ที่นิยมติดตั้งบนเรือคือปืนใหญ่ที่ใช้กระสุนปืนขนาด 4 ปอนด์เป็นปืนที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในบรรดาปืนใหญ่ภาคสนามของฝรั่งเศสส่วนเรือโจรสลัดลำใหญ่ขึ้นมาก็จะติดตั้งกระบอกที่มีขนาดใหญ่กว่าทั้งขนาด 8 ปอนด์และ 12 ปอนด์การโจมตีด้วยการระดมยิงจะเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อเรือศัตรูมีแนวโน้มแข็งข้อหรือไม่ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของโจรสลัดเท่านั้นโดยจะระดมยิงกระสุนออกไปทางด้านข้างเรือพร้อมกับการพยายามบุกขึ้นไปบนเรือศัตรูโดยใช้ข้อได้เปรียบด้านจำนวนคนโดยเมื่อขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือศัตรูได้แล้วสถานการณ์ต่อไปคือการต่อสู้ระยะประชิดซึ่งพวกโจรสลัดมักจะใช้อาวุธเป็นดาบสั้นดาบใบกว้างที่พัฒนามาจากอาวุธคล้ายมีดกับปืนลูกซองที่มีลำกล้องขนาดใหญ่ที่สามารถยิงกระสุนตะกั่วเศษเหล็กและตะปูได้หรือบางครั้งก็ใช้ปืนคาบศิลาที่ยาวกว่า
การบุกขึ้นเรือของโจรสลัดส่วนใหญ่ทำไปเพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าที่ปล้นมาไม่เสียหาย 9. สิ่งที่ปล้นมาได้มักเป็นสินค้ามากกว่าของมีค่าเมื่อพูดถึงการปล้นของโจรสลัดภาพที่คนส่วนใหญ่นึกถึงคือหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยเหรียญทองเพชรพลอยและเครื่องประดับมีค่าแต่ในความจริงเหรียญทองเป็นสิ่งที่ค่อนข้างหายากเนื่องจากในทะเลแคริบเบียนมีเงินหมุนเวียนน้อยด้วยเหตุนี้เหรียญหรือเงินส่วนใหญ่จึงได้มาจากการขายสินค้าที่ขโมยมาสินค้าที่ปล้นมาได้มักเป็นสินค้าโภคภัณฑ์จำพวกน้ำตาลเหล้ารำไม้ขนสัตว์แร่ฝ้ายตลอดจนสินค้าที่ผลิตจากแหล่งกำเนิดในยุโรปบางครั้งก็อาจจะพบเรือพ่อค้าทาสที่บรรทุกสินค้ามูลค่าสูงเช่นทองคำงาช้างและเครื่องเทศโดยหลังจากยึดเรือได้แล้วชะตากรรมของทาสก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกัปตันโจรสลัดซึ่งในบางกรณีพวกทาสอาจได้รับการปล่อยตัวคัดเลือกให้เป็นลูกเรือโจรสลัดหรือจ้างเป็นคนงานบนเรือส่วนอีกกรณีก็จะประสบกับชะตากรรมแบบเดิมคือถูกขายให้กับผู้ที่เสนอราคาสูงสุด 10. จุดเสื่อมถอยของโจรสลัดในยุคของโจรสลัดตั้งแต่ช่วงกลางถึงปลายศตวรรษที่ 17 พอร์ตโรยัลบนเกาะจาเมกาถือเป็นฐานที่มั่นหลักของบรรดาโจรสลัดหลวงที่ส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่เรือสเปนแต่ต่อมาได้เปลี่ยนผ่านไปสู่ธุรกิจน้ำตาลที่ทำกำไรได้อย่างถูกกฎหมายโจรสลัดหลวงจึงถูกถอนสิทธิ์เนื่องจากสงครามยุติลงและผันตัวมาเป็นโจรสลัดทั่วไปก่อนจะย้ายฐานที่มั่นไปยังเกาะนิวโพรวิเดนซ์ในบาฮามาสจุดยุทธศาสตร์ระหว่างอเมริกาและแคริบเบียนในช่วงต้นศตวรรษที่ 17 โจรสลัดมีแนวโน้มที่อยู่ภายใต้การอุปถัมภ์โดยรัฐบาลท้องถิ่นผ่านการจ่ายสินบนตามกำหนดเวลาด้วยเหตุนี้การค้าส่วนสำคัญของภูมิภาคจึงขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพการปล้นของโจรสลัดและนำไปสู่การรวมกลุ่มกันของบรรดาโจรสลัดที่ครอบครองน่านน้ำมานานหลายปีแต่ในไม่ช้ากลุ่มที่น่าสงสัยนี้ก็ถูกทหารเรืออังกฤษเข้าแทรกแซงจนสลายตัวไปในช่วงเวลาดังกล่าวโจรสลัดบางกลุ่มที่มีชื่อเสียงเช่นกลุ่มหนวดดำยังคงปฏิบัติการและรักษาที่มั่นที่ค่อนข้างปลอดภัยอยู่ในแคโรไลนาภายใต้การคุ้มครองระยะสั้นๆจากรัฐบาลท้องถิ่นซึ่งภายหลังการสิ้นสุดยุคโจรสลัดหลวงก็ทำให้บางคนต้องย้ายไปเกาะมาดากัสการ์ในแอฟริกาและค้าขายในมหาสมุทรอินเดียก่อนที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มโจรสลัดต่างๆที่ถูกขับไล่ออกจากเกาะนิวโพรวิเดนซ์อีกครั้งแต่ก็ถูกกองทัพเรือเข้าจับกุมบังคับให้โจรสลัดที่เหลือต้องตั้งถิ่นฐานบนเกาะอย่างถาวรในฐานะพลเรือน